เน็ตไอทำไมนี่น้ำปลาแซลมอนนะนี่สาหร่ายอยากเอากินแซลมอน เดี๋ยวป้อนนะคะ ห่อปลา จะห่อด้วยเหรอ ห่องอมด้วย สายก็จะกินเหรอ อยากกินแบบใส่ปลาแซลมอนเนี่ย แต่ด้วยแต่แม่ก่อนนะแม่มาก่อน นอน แม่มาก่อนเอาเดี๋ยวให้สายอ่ะต่อไปตามแม่ได้ไหมคะโอ้ยหิวเนี่ยน้ำลายสอ แม่มันเจ็บเชือกแต่ อร่อยอ่ะ ไม่เชื่อเลยนะว่าที่นี่จะมีรสแคปเปอร์ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมน้องล้วนกับโต๊ะเลยอ้าว